Amway เป็นธุรกิจที่ดีมากๆนะครับถ้าเราให้เวลากับการทำงานประจำของเราเนี่ยมา 3-4 ปีแล้ว 4-5 ปีแล้วหรืออาจจะ 10-20 ปีแล้วมันก็ยังไม่ได้วิถีชีวิตที่เราต้องการนะครับวันนี้มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราลองมาดูธุรกิจนี้หน่อยอันนี้ก็ผมทำธุรกิจนะฮะร่วมกับภรรยานะครับชื่อปูนะครับแม็กเองเนี่ยนะครับก็ทำธุรกิจ Amway ในประเทศไทยนะครับเป็น Founder EDC นะครับหรือว่าเพชรบริหาร2ผู้สถาปนานะครับแล้วก็ในตลาดทวีปออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยนะครับก็เป็นระดับ Founders Platinum ด้วยนะครับแล้วก็รู้จักกันนะครับเล็กน้อยนะเรียนจบนะครับคณะบริหารธุรกิจเอกการท่องเที่ยวการโรงแรมนะครับที่ ABAC ก่อนหน้านั้นนะครับก็มีโอกาสไปศึกษาที่ประเทศมาเลเซียนะครับทั้งหมดอยู่ประมาณ7 ปีตอนชั้นมัธยมศึกษาแล้วก็แม็กเองก็เจอธุรกิจ Amway นะครับตอนที่เข้ามหาวิทยาลัยนะฮะหรือว่า ABAC นั่นเองต้องเล่าย้อนกลับไปอย่างนี้นะครับว่าตอนที่แม็กเจอธุรกิจ Amway เนี่ยแม็กอายุ19ก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณ7 ปีแม็กเองใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศมาเลเซียดังนั้นตอนเจอธุรกิจ Amway เนี่ยเราก็ไม่คิดนะครับว่าเราจะทำได้นะฮะมีหลากหลายเหตุผลมากๆเลยนะครับคืออาจจะเหมือนกับหลายๆคนในที่นี่นะครับที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพูดไม่เก่งไม่รู้จะชวนใครไม่มีเพื่อนนะครับของแม็กเนี่ยไม่มีเพื่อนของจริงนะเพราะว่าก่อนที่จะมาอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็อยู่ที่ประเทศมาเลเซียทั้งหมด7 ปีด้วยกันทำไมถึงไปเรียนที่มาเลเซียนะครับเพราะว่าที่บ้านนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกยางพารานะครับเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้นะก็เป็นธุรกิจที่ทำตั้งแต่รุ่นคุณปู่แล้วนะครับแล้วก็ป้าก็เป็น MD ดูแลที่บ้านอยู่นะครับตอนนั้นงานหลักนะครับของที่บ้านก็คือเอายางนะครับที่มาจากสวนยางเนี่ยนะครับอาจจะเป็นสวนของตัวเองนะครับแล้วก็รับซื้อจากที่อื่นเนี่ยนะฮะมาแปรรูปเป็นยางแผ่นลมควันนะครับแล้วก็อัดขึ้นรูปเขาเรียกว่าเป็นลูกขุนนะฮะแล้วก็ส่งทางเรือนะครับส่งไปขายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นหลักๆเลยนะครับจีนก็มีบ้างแต่ว่าน้อยนะฮะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับด้วยความที่บ้านเราทำส่งออกก็เลยเขาคงคิดว่าเราน่าจะต้องมาสานต่อธุรกิจนะครับก็เลยอยากให้เราเนี่ยได้หลายๆภาษานะครับก็เลยส่งไปเรียนที่ประเทศมาเลเซียทั้งหมด7 ปีด้วยกันนะครับอันนี้ให้ดูธุรกิจที่บ้านก่อนนะอันนี้ธุรกิจที่บ้านนะครับก็ตอนที่ธุรกิจเฟื่องฟูนะครับก็มียอดการส่งออกเนี่ยปีละประมาณไม่ใช่ปีละเดือนละประมาณ 10,000 ถึง 50,000 ตันนะครับ1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลใช่ไหมครับก็เดือนละประมาณ 10,000 ถึง 50,000 โลนะครับก็ยอดขายปีนึงเนี่ยประมาณ 2 ถึง 3,000 ล้านบาทนะครับต่อปีเห็นจะได้พอฟังอย่างนี้เสร็จปุ๊บหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยที่บ้านก็ดีอยู่แล้วนะครับรวยอยู่แล้วสินะทำไมถึงมาทำธุรกิจ Amway นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองของผมเองนะผมไม่ได้รู้สึกว่าครอบครัวเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยอะไรขนาดนั้นนะครับหมายถึงว่าถ้านับตั้งแต่ป้าม่าแล้วก็ผมแล้วก็น้องเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจครอบครัวเราเรียกว่าคล้ายๆกับเป็นกงสีอะไรประมาณนั้นนะครับคุณปู่ผมเนี่ยนะฮะมีลูกทั้งหมด16 คนลองคิดตามนะ16 คนโอเคถ้ามีลูกแบบ2 คน 3 คนนะครับยอดขายปีนึง 2-3 พันล้านมันพอได้ใช่ไหมครับมันก็คงจะรวยนะครับแต่นี่คือ16 คนนะครับแบ่งยังไงไหวยังไม่พอนะครับธุรกิจที่บ้านเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นของคุณปู่คนเดียวนะครับเขามีหุ้นทั้งหมด3 หุ้นนะครับมีคุณปู่มีเพื่อนเขาแล้วก็มีน้องชายนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าภาพที่ผมเห็นนะครับก็คือเป็นเหมือนป้าม่าเนี่ยเป็นลูกจ้างของคุณปู่คุณย่าอีกทีนึงถ้าใครที่บ้านทำธุรกิจเนี่ยนะครับแล้วเราไปทำธุรกิจต่อจากที่บ้านเนี่ยก็จะมีเข้าใจอารมณ์เดียวกันก็คือเหมือนเราไปเป็นลูกจ้างของพ่อกับแม่เราข้อดีคืออาจจะมีรายได้อาจจะได้เงินเดือนที่มากกว่าคนอื่นใช่ไหมครับอาจจะมีอิสระมากกว่าคนอื่นเล็กๆน้อยๆนะครับปลายทางก็คือไม่ได้อิสระภาพเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นตอนที่ผมเจอธุรกิจ Amway เนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าที่บ้านเรามันยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นคือจะต้องเล่าย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับจะได้รู้จักนิสัยใจคอกันเนาะเพราะว่าเรื่องราวของผู้คนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับเรานะในการที่ตัวเราเองเนี่ยจะได้เข้าใจว่าผู้คนที่มีแบ็กกราวด์ต่างๆนะครับการที่เขาเข้ามาธุรกิจ Amway นะครับเขาเห็นอะไรนะครับเวลาเขามีปัญหาเขาแก้มันยังไงเขาใช้แนวคิดอะไรในการผ่านตรงนั้นไปนะอย่างตัวผมเองนะครับย้อนกลับไปตอนสมัยที่ผมเป็นเด็กนะเป็นวัยรุ่นแล้วกันนะครับก็นิสัยเดิมนะครับเป็นคนขี้อายนะครับขี้อายมากคือไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนะครับผมก็จะเป็นคนที่เหมือนกับพูดง่ายๆก็คือ introvert นะถ้าเราดูลักษณะนิสัยเนี่ยขี้อายนะครับไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองไม่ค่อยพูดกับคนที่ไม่สนิทนะครับแล้วก็ติดเกมเล่าตัวอย่างนะพฤติกรรมแล้วกันให้ฟังนะฮะขี้อายยังไงนะครับเวลาที่ไปกินข้าวไปกินงานเลี้ยงงานแต่งอะไรแบบนี้นะครับกับญาติพี่น้องเนี่ยนะครับแล้วเวลาที่เราไปกับป้าม่านะผมก็จะได้ยินเสียงญาติเนี่ยนะครับพูดกับป้าม่าผมเสมอเลยว่าแม็กเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดเนาะเขาดูขี้อายเนาะเนี่ยคือเราไม่ได้คิดไปเองไงคนรอบข้างเราเขาก็บอกประมาณนั้นนะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นเหมือนกันก็คือถ้าคุยกับเพื่อนสนิทแล้วคุยเรื่องที่เราชอบเราคุยได้แต่ถ้าคุยกับคนไม่สนิทนะไม่ค่อยรู้จักเนี่ยนะครับมันไม่ง่าย
สำหรับผมแล้วก็งานอดิเรกนะครับก็คือเล่นเกมนี้เนี่ยด้านซ้ายบนเนี่ยนะครับโอ้โหใครที่อายุประมาณแบบยุค90นะเกิดยุค80ปลาย90เจน Y นะครับต้องทันนะฮะแร็กนาร็อกใช่ไหมครับโอ้ตอนนั้นเนี่ยผมเล่นแบบเอาเป็นเอาตายเลยอะนะฮะเหมือนที่ MC บอกนะครับคือติดเกมมากพอเวลาที่เพื่อนเนี่ยนะสมมติว่าเลิกเรียนมาใช่ไหมครับเพื่อนบางคนก็จะไปเตะบอลกันบางคนก็แบบนัดไปนั่งดริงดังนะครับเขาก็ชวนเราไปเราก็ไม่ไปจนเพื่อนแบบรู้เลยว่าชวนไปมันก็ไม่ไปหรอกก็เลยไม่ชวนแล้วผมเล่นเกมก็เริ่มต้นนะครับก็วันละ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยแหละนะเริ่มสายตาสั้นเนี่ยตอนอายุ9 ขวบนะครับป.3 มีสายตาสั้นแล้วนะแล้วก็เล่นหนักขึ้นนะครับจนแบบตอนมัธยมเนี่ยนะฮะที่อยู่ประเทศมาเลเซียเนื่องจากว่าเข้าเรียนตอน7 โมงครึ่งเลิกเรียนบ่าย2 โมงครึ่งนะครับมันก็ทำให้เรามีเวลาว่างเยอะมากนะครับผมก็ใช้เวลาทั้งหมดที่ว่าก็คือเริ่มต้นจากวันละ 2-3 ชั่วโมงนะครับไปอยู่ในร้านเกมในร้านอินเทอร์เน็ตสมัยก่อนไม่ได้มีคอมไม่ได้มีโน้ตบุ๊กเนาะก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตที่ร้านเกมนะครับเล่นเกมออนไลน์นะจนกระทั่งหลังๆมาเนี่ยเล่นวันละประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ6-7 ชั่วโมงก็คือถึงร้านเกมประมาณบ่าย3 โมงครึ่งบ่าย3นะครับเล่นเกมเสร็จประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับหลังๆไปอีกนะครับเลิก5 ทุ่มเที่ยงคืนหลังๆไปอีกนะครับบางวันกลับบ้านตอนเช้ากลับบ้านตอนเช้าคือไม่นอนครับอยู่ในร้านเกมนะครับแล้วก็ไปเรียนคือไปหลับในห้องเรียนนะครับบางวันเป็นแบบนั้นแล้วตอนปิดเทอมเนี่ยนะที่ MC โปรโมทก็คือ3 วัน 3 คืนนะครับไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันนะครับกินข้าวอยู่ในร้านเกมนะไม่นอนนะครับโอ้โหเล่นแบบนั้นนี่แบบทรหดอดทนมากนะครับแล้วก็สายตาสั้นนะเล่นเกมโดยสายตาสั้นนะครับก่อนที่ทำเลสิกเนี่ยนะครับมีความสั้นประมาณ700 ถึง 750 2 ข้างเลยนะครับแล้วก็มีความเอียงข้างละประมาณ100 กว่ามีใครให้มากกว่าผมไหมนะดังนั้นนิสัยเดิมของผมนะครับถ้าดูแล้วเนี่ยเฮ้ยน่าจะทำธุรกิจ Amway ที่รู้สึกว่ามันจะต้องคุยกับผู้คนมันจะต้องแบบเข้าหาคนน่ะน่าทำไหมครับผมคิดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะดูไม่ค่อยเหมาะกันเท่าไหร่เนาะดังนั้นเนี่ยนะฮะตอนที่ผมเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนิสัยเดิมๆนะครับก็เป็นเรื่องนึงที่รู้สึกว่าเป็นอุปสรรคเหมือนกันแต่ให้เชื่อผมนะว่าเปลี่ยนได้นะครับถ้าเราเห็นว่ามันคุ้มมากพอนะฮะเปลี่ยนได้อยู่แล้วขนาดเราไม่ชอบนอนตื่นเช้าแต่วันที่เราต้องไปทำงานเราก็ไม่สามารถบอกเจ้านายได้ใช่ไหมครับว่าขอเข้าตอนบ่ายได้ไหมใช่ไหมเพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะทำในสิ่งที่ชอบอย่างเดียวอะแต่มันมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบด้วยแล้วนั่นก็คือจุดที่วัดว่าคนคนนึงเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่อายุเนาะแต่คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็มีความรับผิดชอบนะครับเขาไม่ได้เลือกเฉพาะสิ่งที่ชอบอย่างเดียวนะคราวนี้จุดที่ทำให้เลือกที่จะกลับมาเรียนที่ประเทศไทยนะเพราะว่ารู้สึกเบื่อต่างประเทศแล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าเราอยากกลับมาเรียนที่ประเทศไทยนะครับตอนแรกก็ไปสอบธรรมศาสตร์นะครับสอบธรรมศาสตร์เป็นงานสอบเทียบนะครับมีทั้งหมด4 วิชา4 วิชาก็ที่ว่าก็จะมีภาษาไทยอังกฤษนะครับสังคมสุดท้ายก็เป็นวิชาเลขนะครับเต็ม100เนี่ยผมได้1มา2ตัวได้11ไม่ผ่านนะครับจะผ่านได้ไงเลยไปหามหาวิทยาลัยอื่นนะครับว่ามีที่ไหนเปิดอีกบ้างนะครับก็ไปเจอที่ ABAC นะครับแล้วก็เข้าไปมหาวิทยาลัย ABAC นะฮะคือได้ยินชื่อมานานแล้วแต่ว่าเข้าไปจริงๆเนี่ยเป็นมหาลัยที่สวยจริงๆนะครับก็เลยลองเข้าเรียนที่นี่ดูนะครับสุดท้ายก็ได้เข้าเรียนที่ ABAC นะครับแล้วก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่ผมเนี่ยได้รับการชวนให้เข้าสู่ธุรกิจ Amway จากอัพไลน์ผมเล่าอย่างนี้ก่อนนะว่าผมกับน้าชายเนี่ยไม่ได้สนิทกันเลยนะเผื่อใครมีสถานการณ์คล้ายๆกันนะครับบ้านหม่าม้าเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมด9 คนหม่าม้าเป็นคนที่5นะครับแล้วก็น้ากิตติเนี่ยเป็นคนที่9ส่วนผมเองเนี่ยด้วยความที่1ก็คือเป็นคน introvert นะครับแล้วก็2คือญาติเยอะแต่เราไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครนะครับก็เลยไม่ได้สนิทกันถ้าความสนิทระหว่างผมกับน้าถ้าเต็ม10นะผมว่าให้อยู่ประมาณไม่เกิน4แต่ด้วยความที่ป๊าหม่าม้าเราเนี่ยทำธุรกิจอยู่ที่ภาคใต้อยู่ที่หาดใหญ่แล้วผมเนี่ยต้องขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพใช่ไหมครับก็ระหว่างรอเข้าเรียนที่ ABAC เนี่ยก็ได้ไปพักบ้านน้าชายผม1 เดือนเป็น1 เดือนที่ทุกครั้งเวลาขึ้นรถเนี่ยน้าก็จะเปิด CD Amway ให้ฟังขึ้นรถทีไรเนี่ยน้าชายก็ฟังลิงก์ Amway ตลอดยังจำได้เลยว่าน้าชายผมก็เอาไปสมัคร Amway มาวางไว้บนโต๊ะผมจำเหตุการณ์ที่แบบเป๊ะๆเป็นคำพูดเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่อารมณ์ประมาณว่าแบบให้เซ็นใบสมัคร Amway อะไรประมาณนี้ทุกคนครับผมอายุ19ไม่เคยมีประสบการณ์การทำงานมาก่อนไม่เคยรู้ว่าสินค้า Amway มันดียังไงมาก่อนไม่เคยได้รับการบอกเล่าเลยว่าธุรกิจ Amway ทำแล้วจะได้อะไรไม่รู้จักแผนการตลาดด้วยซ้ำผมสมัครไปเดือนมกรานะฮะปี2007นะฮะปี2550เนี่ยตอนนั้นปี1นะครับอายุ19นะครับก็สมัครเสร็จปุ๊บไม่ได้ทำนะครับผ่านไปประมาณ2 เดือนกว่าที่อัพไลน์เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจธุรกิจเป็น2 เดือนที่ก็ยื้อกันหน้าดูนะครับเพราะว่าน้าชายผมนั้นเนี่ยผมก็ได้ไม่ปฏิเสธแต่พอถึงเวลาเราไม่อยากไปจริงๆอะครับผมว่าจุดหนึ่งนะที่ทำให้ผมเนี่ยเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้ได้คือเขาไม่เคยด่าเราเขาไม่เคยกดดันเราก็ไม่ง่ายนะครับกว่าที่เราจะเข้าใจธุรกิจนะแต่ก็ต้องขอบคุณเขาอะเพราะไม่มีเขาก็ไม่มีเราจริงๆนะครับก็ท่านแรกนะครับด้านซ้ายมือนะครับนักธุรกิจ Amway ระดับ Founders Platinum นะครับคุณกิติวิทยาวณิชชัยนะครับแล้วก็สูงขึ้นไปนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณสำราญแล้วก็คุณนิรมนต์อุ่นยวงนะครับเป็นระดับ Founder EDC นะครับไม่มีเขาก็ไม่มีเราเช่นกันนะครับนั่นผมให้กับอัพไลน์ด้วยนะครับเพราะถ้าไม่มีเขาที่เป็นพี่เลี้ยงคอยสอนคอยบ่มเพาะเรานะครับโอ้โหเราจะต้องไปคลำเอง
หลายๆที่เลยดังนั้นจงเห็นคุณค่านะครับคราวนี้เล่าค้างไว้เนาะก็คือแล้วเขาทำให้ผมเปิดใจได้ยังไงนะครับคือหลังจากที่อัพไลน์ผมเนี่ยเขาพยายามพาผมใช่ป่ะนัดผมไปเข้าเรียนรู้เนี่ยนะครับผมก็ปฏิเสธอยู่หลายครั้งมีอยู่ครั้งหนึ่งผมจำได้นะครับว่าเป็นงานต่างจังหวัดจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยตอบตกลงที่จะไปกับอัพไลน์คือเราลองคิดภาพตามนะหลายครั้งที่เขาชวนเรานะบางทีก็อ้างโน่นอ้างนี่นั่นไป 2-3 ครั้งแล้วเขาก็ยังคงชวนเราจนกระทั่งเราตัดสินใจที่จะไปครับในงานต่างจังหวัดวันนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือเฮ้ยทำไมคนเยอะจังเลย 300-400 คนแต่ผมไม่ได้รู้สึกอยากจะรู้นะว่าเขาทำอะไรกันผมรู้สึกกลัวด้วยซ้ำเพราะว่าเราแบบถ้าเกิดมีคนมาคุยกับเราจะทำยังไงดีคือเราเป็นคนอินโทรเวิร์ตนึกออกปะเราไม่อยากคุยกับคนอะไรแบบนี้นะครับวันนั้นเนี่ยรู้สึกอยากให้เวลาผ่านไปเร็วมากๆอะไรก็ตามที่เราตั้งใจนะมันจะผ่านไปเร็วเดี๋ยวลองตั้งใจฟังดูแล้วกันนะครับจะได้ผ่านไปเร็วๆ2 วัน 1 คืนนั้นเนี่ยนะครับผมก็ตั้งใจฟังนะครับแล้วก็พอตั้งใจฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกเปิดใจกับธุรกิจ Amway นะครับอยู่ประมาณ2 เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่1ก็คือว่าผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับขึ้นมาอายุประมาณใกล้เคียงกับคุณพ่อผมแต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะทำงานประจำด้วยแล้วก็ทำธุรกิจ Amway ด้วยแล้วทำธุรกิจAmwayประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นระดับไดมอนด์ซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะนอนกี่โมงก็ได้ตื่นกี่โมงก็ได้แต่รายได้รายเดือนก็ 2-3 แสนบาทต่อเดือนผมฟังแล้วแบบเฮ้ยผมไม่เคยรู้จักอะไรที่มันแบบนี้มาก่อนคือแบบมันมีด้วยเหรองานที่ทำไปสักพักหนึ่งนะทำเสร็จแล้วเนี่ยแล้วรายได้จะไหลเข้ามาหาเราได้เรื่อยๆเฮ้ยมีด้วยเหรอผมไม่เคยเจอเพราะอะไรครับเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะรู้ครับว่าอนาคตเราเป็นยังไงให้เรามองรุ่นพี่ที่ทำงานถูกปะคนแรกก่อนคุณปู่ผมก่อนคุณปู่ผมเนี่ยเริ่มต้นทำงานตอนอายุประมาณ19เกษียณตอนอายุ80 81เนี่ยเป็นโรคไตแล้วก็ต้องฟอกไตเข้าออกโรงพยาบาลสัปดาห์นึงก็ 2-3 วันแล้วก็เสียชีวิตตอนอายุ85ถามว่ามีเงินไหมทำธุรกิจประสบความสำเร็จก็มีเงินอยู่แล้วนะครับคุณปู่ผมจริงๆไม่ได้เรียนสูงอะไรนะแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเขาก็เชี่ยวชาญเรื่องยางพารามากๆนะครับจนกระทั่งได้รับแบบดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เป็นปริญญาเอกทางด้านนี้นะครับแต่คือถามว่าแล้วเราชอบวิถีชีวิตแบบนั้นไหมก็คือมีเงินนะแต่เหมือนกับไม่รู้นะครับในมุมมองของผมนะก็คือไม่ได้ออกไปใช้เงินแล้วคุณพ่อผมเนี่ยตอนนั้นก็ประมาณ50นิดๆละคุณพ่อผมก็ทำงานประมาณ20กว่าเริ่มทำงาน20กว่าจนถึง50กว่าก็ยังคงทำงานหนักอยู่เราก็เลยแบบแล้วถ้าวันนี้การทำนายอนาคตของเราเราเวลามีคนมาถามผมนะครับว่าโตขึ้นอยากทำอาชีพอะไรเนี่ยผมจะบอก2อย่าง1คืออยากเป็นนักธุรกิจจริงๆไม่ได้อยากเป็นเลยสักนิดเดียวในจิตใจแต่เหตุผลที่บอกว่าเป็นอยากเป็นนักธุรกิจเพราะก็ก๊อปปี้ไงอันที่จริงเนี่ยผมอยากเป็นอันที่2ครับคือผมอยากเล่นเกมไม่อยากทำงาน นะครับแต่พอผมเจอธุรกิจ Amway ที่ตอนนั้นแบบประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมันสามารถทำให้เรามีชีวิตแบบที่เราต้องการได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้เฮ้ยแบบนี้มันตอบโจทย์นี่หว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบอันนี้จุดที่2นะครับก็คือที่ทำให้ผมเปิดใจเนี่ยมันมีคำพูดหนึ่งว่าสินค้า Amway นะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีแบบหลากหลายรายการมากแล้วก็ใช้ตั้งแต่เช้าจรดเย็นตั้งแต่เป็นจรดตายตั้งแต่หัวจรดเท้าอันนี้คอนเซ็ปต์มันเข้ากันเลยก็คือแบบว่าสินค้าเหล่านี้เราก็ซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วนะแค่ทำให้คนอื่นเขารู้ว่าแบรนด์ Amway มันดียังไงแล้วถ้ามันดีใช่ป่ะคนซื้อซ้ำเราก็มีรายได้มีธุรกิจที่มันมั่นคงผมเริ่มรู้สึกว่าผมได้อะไรบางอย่างจากการมาเข้าเรียนรู้ผมได้ในแง่คิดเรื่องธุรกิจนะครับได้แง่คิดเรื่องของชีวิตมันก็ทำให้ผมเนี่ยเปิดใจนะครับแต่การที่ผมเปิดใจรู้สึกว่าธุรกิจ Amway ดีมันยังไม่ได้ถูกฟันธงไปว่าผมจะทำธุรกิจนี้นะเพราะว่ามันก็มีปัญหาอีกหลายอย่างอย่างที่บอกนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยติดหลายข้อมากเลยนะครับแต่ก็จุดที่ทำให้เราตัดสินใจทำจริงๆเนี่ยก็คือหลังจากนั้นนะครับพอเราแบบเริ่มรู้สึกว่าAmway มันก็โอเคนะแต่เราก็ไม่ได้แบบฟันธงแน่นอนว่าเราจะทำธุรกิจนี้แต่อัพไลน์ก็ยังคงให้การติดตามนะครับในการทำให้เราเนี่ยมาเรียนรู้ที่เซ็นเตอร์นะครับมาเรียนรู้ในระบบนะครับในออนไลน์มีตติ้งผมว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่Amwayมีแล้วข้างนอกไม่ค่อยมีกันเนี่ยหรือบรรยากาศของผู้คนที่รักกันและกันแล้วก็ส่งเสริมกันและกันเป็นบรรยากาศเชิงบวกนะครับผมประทับใจสังคมเพราะว่าตอนที่ผมเข้าไปที่เซ็นเตอร์นะฮะก็จะมีเหมือนกับคนรุ่นพี่นะครับหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับพยายามเข้ามาคือเขาเห็นว่าเราใหม่ใช่ป่ะเขาก็พยายามเข้ามาคุยด้วยนะครับพยายามเข้ามาถามไถ่นะครับตอนแรกๆก็รู้สึกแบบแปลกๆนะแต่พอไปมาเนี่ยมันเริ่มรู้สึกว่าเราได้รู้จักเพื่อนนอกรั้วมหาลัยมันน่าจะทำให้เรามีคอนเนคชั่นแล้วก็พอเข้าไปนั่งฟังสิ่งที่Amway สอนเนี่ยเขาไม่ได้สอนแค่เรื่องสินค้าเขาไม่ได้สอนแค่แบบชวนคนทำยังไงแต่เขาสอนในเรื่องของทำไมต้องเลี้ยงพ่อแม่เป้าหมายชีวิตตั้งยังไงพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำทำยังไงขจัดความกลัวความขี้อายยังไงเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นทฤษฎีแต่มันเป็นคนที่ทำมาแล้วจริงๆคือรู้สึกว่ามันน่าสนใจที่จะมาเรียนรู้ตรงที่ว่า1สังคมดี2ผมได้พัฒนาตัวเองมันอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าผมทำธุรกิจนี้นะต่อให้ผมไม่ได้อะไรเนี่ยผมก็ได้คอนเนคชั่นนะครับกับได้พัฒนาตัวเองซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีแต้มต่อในชีวิตนะฮะเหมือนเพื่อนในรั้วมหาลัยเนี่ยเขาไม่ได้สิ่งนี้แต่เราได้แล้วก็การที่ผมเนี่ยเข้ามาอยู่มันเหมือนกับเราค่อยๆเก็บจิ๊กซอว์ทีละชิ้นนะครับมาต่อปะติดปะต่อกันจนกลายเป็นAmwayที่เราเห็นแล้วว่ามันตอบโจทย์อะไรในชีวิตของเราเนี่ย
เนี่ยครับสมัยก่อนบรรยากาศในการประชุมเรียนรู้เซ็นเตอร์ครับก็ขอบคุณพี่ไซไลน์ท่านหนึ่งนะครับที่ถ่ายรูปนี้ไว้นะครับผมใส่เสื้อสีเหลืองตอนนั้นผมอายุ19คุณลองดูนะพี่ๆข้างๆเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยอายุบวกกัน2คนก็น่าจะเกือบ100 ปีตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่แบบว่าเป็นที่ของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ให้เราเชื่อเรื่องนึงครับว่าเราคือค่าเฉลี่ยของบรรยากาศถ้ามีคนเก่ง10คนมีคนที่คิดกับอนาคต10คนเราเป็นคนที่ธรรมดาแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรกับอนาคตแต่ถ้าตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นนะครับให้เวลากับมันเราก็จะกลายเป็นคนที่คิดอะไรกับอนาคตมากขึ้นเป็นผู้นำมากขึ้นนะครับเป็นคนที่คิดดีทำดีได้มากขึ้นนะครับผมก็ได้รับการหล่อหลอมเรียกว่าบรรยากาศในธุรกิจ Amway เนี่ยการที่เขาสอนกันเนี่ยนะครับเป็นเบ้าหลอมที่ดีมากๆเลยต่อให้เราไม่ต้องการทำธุรกิจนี้นะครับแต่ผมคิดว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยถ้ามีคนเข้ามาสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้เขาจะได้อะไรดีๆกลับไปนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยเริ่มตระหนักกับตัวเองละเริ่มคิดอะไรกับอนาคตละนะครับพอเรียนรู้ได้ประมาณสักแบบ 6-7 เดือนนะคือต้องบอกทุกท่านในที่นี้นะครับว่าสิ่งที่ผมเล่าเนี่ยเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่มันดีนะครับเราก๊อปปี้ไปถ้าเรารู้สึกว่ามันเวิร์กเราก๊อปปี้ไปแต่เรื่องที่มันไม่ดีนะครับอย่างเช่นโกหกอัพไลน์ถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จจริงๆเราไม่ต้องใช้เวลายาวนานแบบผมนะครับเพราะสมัยนี้เนี่ยนะฮะการให้ได้ข้อมูลเนี่ยมันง่ายมากเรามีลิงก์เรามีออนไลน์มีตติ้งนะเรามีหลายอย่างนะครับถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเร็วๆนะครับเราก็เรียนรู้เร็วๆไปเลยนะครับผมเนี่ยกว่าที่จะตัดสินใจสำเร็จนะครับผมใช้เวลานั่นแหละตั้งแต่สมัครนะก็นับประมาณ10 เดือนนะครับก็ตัดสินใจที่จะทำจริงๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับตอนแรกๆนะครับที่เริ่มต้นเห็นไหมบอกแล้วนะครับไปเรียนรู้เนี่ยก็ยังใส่รองเท้าแบบไม่ใช่รองเท้าผ้าใบแต่งตัวแบบเด็กแว้นนิดนึงแต่ว่าวันที่เราเข้าอยู่ในบรรยากาศมากพอนะครับเราก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งได้นะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าคุ้มมากเลยต่อให้ไม่สำเร็จใน Amway ก็คุ้มหลังจากที่ผมเริ่มบ่มเพาะตัวเองนะครับแล้วก็บ่มเพาะตัวเองในระบบเนี่ยนะครับทำให้เราแบบว่าเริ่มรู้แล้วว่าเราต้องคิดอะไรกับอนาคตก็คือก่อนหน้านี้ไม่เคยได้คิดอะไรจริงจังกับอนาคตเลยนะครับยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าเอาง่ายๆคือตอนผมเข้ามหาวิทยาลัยผมไม่รู้จักว่าคณะวิศวะคืออะไรนะครับผมไม่รู้เลยว่ามันมีเอกฝรั่งเศสเอกจีนเอกโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ด้วยหรอคือไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะครับเล่นแต่เกมขนาดนั้นนะคือ Amway ก็สอนเราไงคราวนี้พอจุดเปลี่ยนนะครับ tipping point ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เวลาไปเรียนรู้ที่เซ็นเตอร์เขาให้เราทำเวิร์กช็อปเนี่ยอารมณ์ประมาณว่าให้เราคิดถึงอนาคตครับถ้าตัวเราเองเนี่ยมองอนาคตไปสมมตินะตอนนั้นผมก็คิดกับตัวเองว่าตอนเราเรียนจบแล้วกันก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีตอนเราเรียนจบเนี่ยเราอยากมีวิถีชีวิตแบบไหนอันที่2คือแล้วงานอะไรบ้างที่ให้วิถีชีวิตที่เราต้องการได้คือตอนนั้นผมเริ่มรู้จัก passive income แล้วเนาะผมก็ตีว่าแบบผมอยากมี passive income เดือนละ 50,000 ไม่อยากทำงานทุกวันนะครับอยากเที่ยวต่างประเทศปีละ 2-3 ครั้งแล้วพอบวกกับคำถามที่2นะครับว่าแล้วงานอะไรที่มันตอบโจทย์บ้างผมก็พบเลยครับว่างานที่บ้านเนี่ยไม่ตอบโจทย์แน่นอนถ้าเราไปหางานข้างนอกทำเด็กจบใหม่สมัยนั้นก็ 15,000-20,000 นะครับปัจจุบันก็ยังเท่านี้เนาะคือมันไม่ตอบโจทย์นะครับ Amway นะครับมันอาจจะเป็นงานที่เราไม่ชอบไม่ถนัดแต่มันสามารถให้ชีวิตที่ใช่ได้ก็ถ้าเราลองทำในสิ่งที่เราไม่ชอบไม่ถนัดไม่ใช่สัก2 ปีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราได้ชีวิตที่เราต้องการเนี่ยตลอดไปแล้วว่ามันคุ้มไหมอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าชีวิตคนเราเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะทำแต่สิ่งที่ชอบขนาดเราเลือกเรียนคณะที่เราคิดว่าชอบครับสมมติว่าผมเลือกเรียนคณะการตลาดคณะที่ชอบทั้งหมด145หน่วยกิตเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ทั้ง145หน่วยกิตจะเป็นวิชาที่ผมชอบทุกวิชาถูกไหมครับหรือเราคบแฟนเราอย่างเงี้ยสมมติเรารู้สึกว่าเราชอบเพราะว่าแฟนเราหุ่นดีหน้าตาดีแต่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างใช่ป่ะที่แบบเราก็ไม่ได้ชอบสมมตินะเฮ้ยแต่งตัวนานเอาเรื่องจริงมาพูดแต่งหน้านานแต่งตัวนานนะครับหรือแบบเป็นทำงานบ้านไม่เป็นนะครับหรืออะไรก็ตามคือมันจะต้องมีบางอย่างที่ไม่โดนใจเราแล้วไงครับเราก็แค่เลือกถ้าเราเห็นว่ามันคุ้มก็แค่นั้นเองถูกไหมครับดังนั้นนะครับถ้าเราเลือกแต่สิ่งที่เราชอบนะฮะมันเป็นไปไม่ได้เราต้องคุยกันบนพื้นฐานของโลกของความเป็นจริงไม่ใช่อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ถูกไหมนะครับเราลองคิดภาพตามนะเมื่อกี้พี่ MC ท่านหนึ่งเป็นหมอใช่ไหมครับหมอเป็นอาชีพที่ดีนะฮะแต่ถ้าวันนี้เรามาลองพิจารณาดูนะครับว่าเนื้องานที่หมอเขาต้องเรียนต้องทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หมอทุกคนชอบหรือเปล่าตั้งแต่เรียน6 ปีในรั้วมหาลัยเรียนนานกว่าคนอื่นเนาะดาวไลน์ผมหลายคนเนี่ยสอบทุก2 อาทิตย์เป็นหมอนะครับสอบทุก2 อาทิตย์เลยเวลาเรียนนะครับนานกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็เวลาเรียนหรือเวลาฝึกงานเนี่ยต้องอยู่กับเชื้อโรคกับคนไข้กับคนป่วยที่กำลังจะตายบางครั้งต้องอยู่กับศพใช่ไหมครับเป็นสิ่งที่เขาชอบไหมครับตอนจบมาทำงานเนี่ยค่าเฉลี่ยของแพทย์เนี่ยวันนึงมี24 ชั่วโมงอาชีพแพทย์เป็นอาชีพที่ทำงานค่าเฉลี่ยอยู่ที่วันละ12-14 ชั่วโมงนะครับเฉลี่ยเฉยๆนะเป็นไงครับเราคิดว่าถ้าเรามองพิจารณาแบบนี้อาชีพหมอเป็นอาชีพที่แบบน่าทำมากแต่คนที่เขาเลือกที่จะเป็นหมอเป็นแพทย์เนี่ยนะครับเขาเห็นบางจุดที่มันคุ้มค่าไงถูกไหมได้รายได้มากกว่าอาชีพอื่นนะครับได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับได้เป็นเกียรติให้วงตระกูลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องเทียบนะครับอย่าดูเฉพาะเส้นทางอย่างเดียวให้เราดูปลายทางด้วยว่าเราจะได้อะไรพอผมคิดได้อย่างนี้ใช่ไหมครับเราไม่ได้ชอบประชุมเราไม่ได้ชอบคุยกับคนนะแต่พอเราเห็นแล้วครับว่ามันตอบโจทย์อะไรเราบ้างผมก็เลยเลือกที่จะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับตอนที่อย่างที่บอกก็คือว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนใช่ป่ะไม่มีเพื่อนเรารู้ปัญหาแล้วนี่ไม่มีเพื่อนแล้วเราอยากแก้ไหมล่ะถ้าเราอยากแก้เราจะหาวิธีการแต่ถ้าเราไม่อยากแก้เราจะหาข้ออ้างเพราะฉะนั้นเราต้อง
ตอบตัวเองให้ได้ก่อนครับว่าเราจะทำมันไปทำไมเพราะทำยังไงให้สำเร็จยังสำคัญน้อยกว่าทำไมจะทำไปทำไมเนี่ยถ้าตอบว่าทำทำไมได้นะครับคุณก็จะเห็นความคุ้มค่าคุณก็จะไปต่อได้ไงนะครับซึ่งผมเนี่ยตอบไปละโอเคมันไม่มีงานอื่นนะครับที่มันจะตอบโจทย์สำหรับตัวผมนะสำหรับพี่ๆท่านอื่นผมไม่ทราบนะครับอาจจะมีโอกาสที่ดีกว่านี้ก็เป็นได้นะครับก็สำหรับตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าAmway มันตอบโจทย์แล้วนะครับดังนั้นตอนที่ผมไม่มีเพื่อนผมทำยังไงผมก็ไปหาเพื่อนครับแล้วคุณคิดว่าคน introvert จะหาเพื่อนหายังไงเคยคิดเล่นๆนะครับสมมตินะจะหาเพื่อนผู้ชายใช่ป่ะไปสะกิดเพื่อนนายเราขอเป็นเพื่อนหน่อยเพื่อนแม่งคงแบบผู้ชายคนนั้นคงรู้สึกแบบมึงชอบผู้ชายเหมือนกันปะเนี่ย นะครับหรือถ้าเราจะไปถามผู้หญิงเธอเราขอเป็นเพื่อนหน่อยผู้หญิงก็จะคิดว่าเราจะไปจีบอีกใช่ป่ะคือมันก็จะต้องมีศิลปะมีอะไรที่มันแนบเนียนกว่านั้นใช่ไหมครับแต่จริงๆนะเวลาที่เราคิดหาวิธีการเดี๋ยวมันจะคิดออกนะครับผมก็เริ่มต้นจากการที่แบบขอยืมปากกาขอยืมสมุดขอยืมดินสอทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีสมุดปากกาดินสอยังลบอยู่นะครับแต่ก็แบบไปขอยืมไงก็เริ่มต้นจากการแบบนี้ก่อนใช่ป่ะพอเห็นว่าคนไหนแบบให้ยืมให้คนไหนยิ้มคนไหนค่อยๆแบบถามเขานะถามชื่อถามโน่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับค่อยพัฒนาแบบนี้นะครับแล้วจากเดิมที่ผมเล่นแต่เกมอย่างเดียวผมก็เล่นเกมบวกกับไปเล่นบาสค่อยๆเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเงี้ยนะครับตอนขึ้นลิฟต์นะเวลาคนเป็น introvert นะจะเป็นยังไงครับถ้าเราขึ้นลิฟต์คนแรกเราหันไปปุ๊บไม่มีคนเราจะรีบกดลิฟต์กดปิดเพราะอะไรไม่อยากให้คนอื่นขึ้นมาในลิฟต์เพราะบรรยากาศมันขมุกขมัวไม่รู้จะทำยังไงต่อใช่ป่ะแต่พอผมคิดออกแล้วว่าเราจะต้องทำยังไงครับผมเนี่ยเห็นคุณพ่อผมเขาก็เป็นคนไม่ค่อยพูดเหมือนกันแต่พอเวลาที่เขาพาเราไปแบบกินเลี้ยงพาไปอะไรแบบนี้เรากลับเห็นว่าพ่อเราทำไมเป็นคนแบบพอเห็นแขกมาแล้วเขาไปคุยกับแขกไปทวีตไปโน่นนี่นั่นผมก็เห็นอะไรบางอย่างว่าจริงๆคนเรามันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับผมก็เลยงั้นก็เราไม่จำเป็นต้องรู้จักคนที่ขึ้นลิฟต์หรอกไม่จำเป็นต้องเมคเฟรนด์คนที่มาขึ้นลิฟต์หรอกเพราะแบบนั้นมันก็โหดเกินไปนะคนนึงจะมาขึ้นลิฟต์เราถามเขาไหมนายชื่ออะไรผมไม่ใช่อย่างนั้นผมก็เริ่มจากการความกล้าก่อนนะครับก็คือเปิดลิฟต์ค้างไว้ให้คนเดินเข้ามาใช่ไหมครับถามเขาว่าจะขึ้นชั้นไหนเนี่ยก็เริ่มต้นจากสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆง่ายๆก่อนนะครับจนกระทั่งพอเราเริ่มคุ้นชินกับการทำความรู้จักคนใหม่นะครับมันก็ไปทีละสเต็ปไงนะครับรูปนี้นะครับด้านขวามือคือดาวไลน์ผมก็แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นโพสเปกขอโทษนะครับไม่ได้เซ็นเซอร์รูปทำไมผ่านการเซ็นเซอร์มาได้ไงเนี่ยนะครับจริงๆต้องเซ็นเซอร์ไว้นะดูแล้วเขาตั้งใจฟังเรามากเลยใช่ป่ะคิดว่าเขาน่าจะสมัครไหมครับดูท่าทางแบบนี้นะครับถ้าไม่เจอคำถามว่าคิดว่าน่าจะสมัครไหมเนี่ยนะครับคงจะตอบว่าสมัครแน่นอนเขาไม่สมัครนะครับแล้วสมัยก่อนนะถ้าเราดูนะทำไมต้องเขียนเพราะไม่มีเงินซื้อโน้ตบุ๊กไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับไม่มีไฟล์การสปอนเซอร์ให้ด้วยนะแต่ปัจจุบันมันง่ายมากก็คือเรามีไฟล์มีทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหมครับเวลาเดินทางคุยกับคนนะครับไม่ต้องเดินทางได้ซ้ำในปัจจุบันสมัยก่อนเหรอนัดกันนะครับต้องสมมติว่าอยู่แบบบางนาเนี่ยจะนัดเพื่อนที่สยามต้องนัดที่กลางๆใช่ป่ะจะนัดที่สยามสมมตินัดกันตอนเที่ยงนะครับตื่นมา9 โมงเช้าเนี่ยถ้าโทรหาเพื่อนเนี่ยถ้าเพื่อนไม่รับหรือเพื่อนแบบติดต่อไม่ได้10 โมงก็ต้องออกแล้วครับแล้วมารู้ว่าตอนหลังตอน11 โมงครึ่งเพื่อนบอกว่าไม่สบายอย่างเงี้ยเป็นไงครับก็เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งความรู้สึกใช่ป่ะคือสมัยก่อนมันไม่ได้ง่ายเหมือนปัจจุบันนะครับที่แบบออนไลน์มีตติ้งเนี่ยข้างบนก็แต่งดีๆหน่อยข้างล่างอาจจะเป็นกางเกงบอลนะครับประหยัดเวลาประหยัดเงินประหยัดแบบแรงของเรามากๆนะครับคราวนี้แล้วยังไงคนนี้ไม่สมัครก็ไม่ยังไงครับแต่ก็อยากจะบอกพวกเราว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอเราเข้าใจไหมครับว่าบนโลกนี้ความสำเร็จกับความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ได้ถูกแยกออกจากกันนะครับแต่ความสำเร็จกับความล้มเหลวเนี่ยมันเป็นของที่มาคู่กันเหมือนกับคุณอยากได้ฝนนะครับคุณก็ไม่สามารถปฏิเสธเสียงฟ้าร้องได้ใช่ไหมครับมันมาเป็นแพ็คคู่มันมาเป็นของคู่กันเราเข้าใจไหมถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องธรรมชาติของโลกนี้นะครับเราก็จะทุกข์ครับแต่พอเราเข้าใจนะAmway เป็นเรื่องของโอกาสมีคนเห็นด้วยมีคนไม่เห็นด้วยพอเราเข้าใจแบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ปะมันก็แค่คนไม่เห็นด้วยก็แค่ next ไงนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีค่าเฉลี่ยออกมานะครับข้อดีของธุรกิจ Amway นะก็คือคุณล้มเหลวได้กี่ครั้งก็ได้คุณไม่เสียอะไรยกตัวอย่างนะครับคุณชวนเพื่อนไป100 คนใน100 คนเนี่ยมี97 คนที่ไม่ไปต่อคุณเขาเซโนนะครับแต่มี3 คนที่เป็น3 สายของคุณเนี่ยแล้ว3 คนนี้ทำธุรกิจจนเป็นแพลตินัมคุณก็เป็น Emerald ป่ะก็มี Passive Income เดือนละ100,000ถูกป่ะคำถามก็คือว่าคุณชวนคน100 คนมีคน3 คนที่เป็น3 สายงานของคุณสำเร็จหรือล้มเหลวครับเพราะ97 คนปฏิเสธคุณสำเร็จนะเอาใหม่คุณสร้างบ้านจัดสรร100 หลังคุณขายออก50 หลัง ขายไม่ออก50 หลังคุณสำเร็จหรือคุณล้มเหลวครับคุณเป็นหนี้ถูกไหมAmway มันก็ง่ายๆแค่นี้นะครับอยากให้กำลังใจนะว่ามันไม่ใช่ทุกคนหรอกครับที่จะเห็นด้วยแต่เราขอแค่3เราก็เปลี่ยนชีวิตได้แล้วใช่ไหมเป็น3 คนที่เราไปช่วยเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลำดับขั้นความสำเร็จนะครับก็จะประมาณนี้ก็คือว่าสมัครเข้าธุรกิจ Amway ใช่ป่ะตอนอายุ19นะครับอายุ20ก็เป็น Platinum นะครับอายุ21ก็เป็นทับทิมนะครับแล้วก็เรียนจบมาก็เป็นซับไฟเริ่มมีรายได้6 หลักตอนเรียนจบแล้วก็อายุ25นะครับเป็น Emerald อายุ27เป็น Diamond นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เป็น Founder Executive Diamond ดังนั้นก็ถ้าเราเห็นแบ็คกราวด์กันมาแบบนี้นะครับผมเองไม่ใช่เป็นคนที่ดีเด่นอะไรไม่ได้เคยไล่รางวัลอะไรในชีวิตเป็นคน introvert คราวนี้พอเราเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ป่ะแล้วมันคุ้มยังไงนะ
มันทำธุรกิจเนี่ยนะครับผมก็ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันนะว่าเราจะสำเร็จได้แบบอะไรมากมายขนาดนี้นะครับตอนผมอายุ27นะครับตอนเป็นไดมอนด์เนี่ยนะฮะก่อนจะเป็นไดมอนด์นิดนึงนะครับ26เนี่ยมันเขาส่งมาตอน27เนาะเราก็มียอดธุรกิจอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับ132 ล้านบาท132 ล้านบาทก็เป็นยอดธุรกิจที่เกิดขึ้นคือถ้า Amway เป็นงานขายนะคุณคิดภาพตามนะผมจะขายยังไงให้ได้100 ล้านผมต้องขายโปรตีนบอดี้คีให้กับคนกี่คนแล้วใช้วันนึงเนี่ยนะครับต้องไปส่งของอะไรยังไงแต่มันไม่ใช่แบบนั้นไงนะครับธุรกิจ Amway คือธุรกิจที่เราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคขึ้นมาครับเราบอกคน10 คน10 คนบอกต่อคนละ10 คนเป็น100 คน100 คนบอกต่อคนละ10 คนเป็น1,000 คน1,000 คนซื้อกินซื้อใช้คนละ 3,000 บาทต่อเดือนแค่นี้คุณก็มียอดต่อเดือน3 ล้านแล้วถูกไหมฮะปีนึงก็30 กว่าล้านแล้วอะแล้วก็ตอนหลังโควิดก็มียอดธุรกิจเนื่องจากว่าผมก็กับปูก็ทำธุรกิจต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับก็ในประเทศไทยเนี่ยก็614 ล้านนะครับต่างประเทศก็65 ล้านนะฮะรวมเป็น680 กว่าล้านคราวนี้เรื่องของรายได้นะครับในปีแรกนะครับ2550เนี่ยนะครับที่ผมสมัครนะก็รายได้ทั้งปีเนี่ยนะครับอยู่ที่ 36,000 กว่าบาทก็เฉลี่ยเดือนละ 2-3,000 มันไม่ได้หมายความว่าเราเริ่มต้นทำธุรกิจเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าถ้าเราสมัครแล้วแปลว่าเราเริ่มธุรกิจแล้วไม่ใช่นะครับคนละอย่างกันนะผมเนี่ยมาตัดสินใจทำธุรกิจจริงๆจังๆเนี่ยประมาณเดือนตุลานะครับแล้วก็ปีรุ่งขึ้นนะครับก็คือปี51เนี่ยตอนที่ผมเรียนปี2นะฮะเราก็มีรายได้ต่อเดือนเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 2-3 หมื่นบาทแล้วนะครับก็มากกว่าเด็กจบใหม่แล้วนะครับตอนนั้นแล้วก็มีรายได้นะครับที่เป็นนี้ตอนประมาณปี3ปี4นะครับใส่ชุดนักศึกษาอยู่เลยนะฮะประมาณ 50,000 กว่าบาท 60,000นะครับเริ่มมีรายได้แตะ6 หลักเนี่ยประมาณอายุ23-24ประมาณนี้นะครับคือผมว่าอย่างนี้รายได้6 หลักเนี่ยสำหรับคนทำงานประจำเนี่ยถือว่าเยอะใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราเก่งเราทำได้นะฮะรายได้6 หลักเนี่ยเราทำได้แต่ประเด็นก็คือใช้เวลานานแค่ไหนล่ะแต่ถ้าคุณตั้งใจกับ Amway นะครับปัจจุบันนี่คนทำรายได้6 หลักเร็วมากนะฮะบางคนปีเดียวบางคน2 ปีอย่างเงี้ยนะครับ6 เดือนต่อเดือนใน6 หลักแล้วนะครับแต่ถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวรายได้6 หลักก็ไม่ได้เยอะนะฮะก็คือทำได้นะครับคำถามก็คือถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยไอ้6 หลักของเราเนี่ยเราต้องลงทุนเท่าไหร่คือคนที่ทำ Amway ได้ดีครับคือคนที่รู้จักเปรียบเทียบธุรกิจ Amway กับธุรกิจอื่นๆให้ครบทุกมิติครับแล้วเราจะรู้ว่าธุรกิจนี้มันคุ้มมากนะเพราะว่าถ้าเทียบกับงานประจำงานประจำใช้เวลาหลายปีนะฮะแต่ธุรกิจ Amway ใช้เวลาสั้นกว่าแล้วถ้าเทียบกับธุรกิจส่วนตัวนะครับธุรกิจ Amway ก็ไม่ต้องลงทุนนะที่สำคัญก็คือมันเป็นรายได้ที่ค่อนข้างยั่งยืนมากเพราะว่าถ้าเราสร้างธุรกิจแบบถูกต้องไม่ใช่แค่เน้นเรื่องการขายของอย่างเดียวนะครับแต่เรา educate คนนะครับให้เขาเข้าใจเรื่องสินค้าเรื่องธุรกิจนะครับวันที่เราหยุดซื้อกินซื้อใช้นะฮะแต่คนในเครือข่ายของเราเนี่ยยังคงซื้อกินซื้อใช้เราก็ยังคงมีรายได้เข้ามาได้เรื่อยๆตอนนี้อันนี้เป็นโบนัสพิเศษปลายปีนะครับตอนที่เราเป็น founder EDC ใหม่นะครับก็ได้เดือนนี้มาล้านกว่าบาทอีกเดือนนึงก็ล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับ2 เดือนรวมกันก็เกือบ4 ล้านแล้วนะครับอันนี้แค่2 เดือนรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นไดมอนด์สูงขึ้นไปเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะครับแล้วก็ผมกับปูก็เริ่มไปขยายธุรกิจต่างประเทศเนาะประมาณปี2000น่าจะ2017มั้งแล้วเราก็มีรายได้แบบนี้นะเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจ Amway เนี่ยเป็นธุรกิจข้ามชาตินะไม่ใช่หมายความว่าทำชาตินี้สำเร็จชาติหน้านะแต่หมายถึงว่าถ้าเรามีเบสคนรู้จักในต่างประเทศเราก็สามารถมีรายได้สกุลเงินต่างประเทศได้ด้วยอันนี้ก็ถามอัพไลน์ของเรานะครับนะผมก็ปัจจุบันก็มีรายได้เป็นสกุลเงินออสเตรเลียนดอลลาร์นะครับUS ดอลลาร์แล้วก็เงินยูโรนะครับมันก็ดีนะเพราะว่ามันเหมือนกับเงินของเราก็มาจากหลายที่แล้วก็ได้รับการกระจายความเสี่ยงสมัยก่อนตอนเป็นนักศึกษานะครับก็จัดมีตติ้งกันแบบเนี้ยนะครับคือจำได้เลยว่าโต๊ะเวลาที่เราจัดมีตติ้งใช่ปะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเวลาที่เราแบบอยากสำเร็จใช่ปะเราจะต้องรวมคนให้ได้รวมคนมาเข้ามีตติ้งให้ได้แล้วก็มีมีตติ้งของตัวเองเนาะผมก็พยายามจัดมีตติ้งนะครับจำได้ว่าโต๊ะที่จะเอาไว้ตั้งของสาธิตก็ต้องใช้โต๊ะเตารีดนะครับทุกคนใช้โต๊ะเตารีดแล้วก็ผมก็ไปซื้อกระดานแบบตั้งแต่ดอลไลน์ผมเนี่ยผมเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับเขาอยู่ลาดกระบังความคิดแบบเยี่ยมมากเลยคือแทนที่เขาจะไปซื้อไอตัวไวท์บอร์ดเหมือนผมใช่ปะเขาใช้ไม้แขวนเสื้อครับแล้วก็กิ๊บหนีบผ้าหนีบกระดาษ A4 แล้วก็แปะนะแล้วก็เขียนว่าสุดยอดมากนะครับคือคนที่คิดอยากจะสำเร็จเนี่ยมันมีวิธีให้มันไปนะฮะก็ทำมันแบบนี้นะครับเป็นนักศึกษาเนี่ยคนที่ปิดรูปหน้าไว้นี่ก็คือหลับไปหมดแล้วก็เริ่มเติบโตขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆใช่ปะจนกระทั่งเนี่ยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของงาน Beyond นะฮะของงานในกลุ่มเราที่จัดกันนะครับปัจจุบันก็มีประมาณ 2,800 คน 3,000 คนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมไม่ได้มาบอกพวกเราว่าผมเป็นคนเก่งอะไรผมไม่ได้สำเร็จอะไรเร็วนะครับก็ทำไปเรื่อยๆแต่ด้วยความที่ Amway เนี่ยนะครับเป็นเหมือนเครื่องมือที่ดีนะครับสมมุตินะว่าเราเนี่ยแข่งกับเพื่อนขุดดินนะครับเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเราได้พั่วมาอันนึงเอาใหม่เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเพื่อนเป็นผู้ชายกำยำนะครับแต่เพื่อนเนี่ยใช้เครื่องมือนะครับเป็นพั่วส่วนเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยเราใช้เครื่องมือเป็นรถแบ็คโฮนะครับถ้าเราแข่งขุดดินให้ได้1 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเราคิดว่าใครจะทำได้สำเร็จเร็วกว่ากันครับแน่นอนว่าต้องเป็นคนที่ขับรถแบ็คโฮหรือว่าตัวผู้หญิงตัวเล็กๆใช่ไหมครับเราเห็นไหมครับว่าความสามารถนะครับของคนเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัววัดอย่างเดียวว่าเราจะสำเร็จมากน้อยหรือเร็วขนาดไหนเพราะสิ่งตัวแปรสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องมือที่เราใช้นะครับวันนี้ Amway เป็นเหมือนเครื่องมือที่ดีมากๆเป็นเหมือนรถแบ็คโฮนะครับที่สามารถทำให้เราเนี่ยตักดินทีนึงได้เยอะๆเลยนะครับแล้วเราทำธุรกิจ Amway ไม่เป็นเนี่ยก็อาจจะทำให้เราได้ความสำเร็จนั้นมาช้าก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราเจอเครื่องมือที่ดีแล้วเนี่ยแต่เราต้องใช้เครื่องมือนี้ให้เป็นนะครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเรียนรู้นะครับพอทำประสบความสำเร็จนะครับก็ได้ในเรื่องของวิถีชีวิตด้วยวิถีชีวิตนะครับที่ว่าก็คือพอเราเนี่ยมีรายได้ที่มันมั่นคงแน่นอนที่เข้ามาเรื่อยๆครับเราก็เลือกที่จะตื่นกี่โมงก็ได้นอนกี่โมงก็ได้จริงไหม
นะครับก็แบบนั้นเลยนะครับคือปัจจุบันนี้ผมอยู่เชียงใหม่ผมย้ายมาอยู่เชียงใหม่ประมาณ3ปีกว่าเกือบ4ปีแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็อยู่กรุงเทพมาเป็น10ปีเนาะกรุงเทพรถติดไหมครับจริงๆกรุงเทพรถไม่ติดหรอกครับถ้าเราตื่น10 โมงออกจากบ้าน11 โมง แต่ที่กรุงเทพรถติดเพราะอะไรตื่น6 โมงออกจากบ้าน7 โมงไปรถติดอยู่ชั่วโมงครึ่งนะครับกว่าจะถึงที่ทำงาน8 โมงครึ่ง9 โมงใช่ไหมคือคนมันคิดเหมือนกันมันทำเหมือนกันก็ไม่มีวิถีชีวิตเหมือนกันนะครับแต่ถ้าวันนี้นะเราเนี่ยต่างทำต่างเราก็ได้วิถีชีวิตที่มันต่างไงนะครับแล้วผมเนี่ยตอนที่ผมเข้ามาสู่ธุรกิจ Amway จำได้ไหมครับว่าผมได้ฟังนะครับคนสำเร็จเนี่ยที่เขาบอกเฮ้ยเขาจะทำงานหรือไม่ทำงานนะครับตื่นกี่โมงก็ได้นอนกี่โมงก็ได้เนี่ยแล้วมีรายได้เดือน2-3 แสนเขาเล่าประมาณนี้ว่าวันที่เขาจะตื่นเช้านะเขาจะตื่นประมาณ6 โมง7 โมงเพื่อไปตีเทนนิสนอกจากนั้นถ้าไม่ตีเทนนิสก็ตื่นประมาณ9 โมง10 โมงแล้วถ้าตีเทนนิสเสร็จปุ๊บก็กลับมานอนต่อตื่นเที่ยงแล้วก่อนนอนก็เล่นเปียโน 2-3 ชั่วโมงผมฟังแล้วแบบเฮ้ยมันได้ชีวิตแบบนี้เลยวะแล้วมันก็ได้จริงๆนะครับมันก็เป็นแบบช่วงเวลาที่แบบว่าตั้งแต่เราประสบความสำเร็จนะครับเราก็เป็นมีชีวิตที่เลือกได้จริงๆนะครับเรามีเวลาที่แบบเราเลือกได้นะว่าเราจะทำอะไรนะครับเราจะไปที่ไหนเราไม่ต้องมีเจ้านายไม่ต้องขอใครนะครับเลือกได้ว่าเราจะทำงานกี่วันนะครับกี่ใน1 สัปดาห์นะครับกี่ชั่วโมงใน1 วันนะครับแล้วผมก็เนี่ยใช้เวลานะครับในการใช้ชีวิตไปเรียนต่อยมวยนะครับปูไปเรียนออกแบบดีไซน์เสื้อผ้านะครับผมก็ไปเรียนออกแบบภายในนะครับเรียนมาก็ไม่ได้ใช้ครับคือเรียนไม่เฉยๆแล้วก็วิถีชีวิตที่เราเลือกได้นะอีกหลายๆอย่างนะครับก็อย่างเช่นแบบตอนเราแต่งงานใช่ป่ะแล้วก็จัดงานแต่งนะครับด้วยเงินของตัวเราเองล้วนๆนะครับงานแต่งของผมเนี่ยเป็นงานที่ไม่มีพวงมาลัยนะไม่มีพวงมาลัยแล้วก็ไม่ต้องมีใครก็ไม่รู้ที่ขึ้นมากล่าวอะไรก็ไม่รู้ด้วยที่เราไม่รู้จัก พ่อแม่ผมกับพ่อแม่ปูเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเราจัดงานกันที่ไหนจริงๆประมาณแบบ1 สัปดาห์ล่วงหน้าคือเขาไม่ต้องทำอะไรเลยเขาแค่มาสนุกในงานเราก็พอที่เหลือเราจัดการเองหมดเลยนะครับผมเล่าเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับชีวิตที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าก็อยู่ในวัย30 กว่าแล้วเนาะก็เห็นว่าแบบคนรอบตัวนะครับเวลาจะจัดงานแต่งทีนึงเนี่ยปัญหาไม่ใช่น้อยนะฮะเพราะอะไรครับเอาง่ายๆอยากจัดธีมนี้แต่พ่อแม่เป็นคนออกเงินพ่อแม่อยากจะให้จัดอีกธีมนึงมีปัญหาไหมแต่จริงๆผมกลับคิดอย่างนี้ด้วยนะว่าแบบคู่ชีวิตของเราก็เป็นคนรักเขาเองทำไมเราต้องให้คนอื่นมาออกเงินให้เขาด้วยวะ ใช่ไหมแล้วจัดงานแต่งนี่ไม่ได้เงินนะครับขาดทุนนะครับหลายแสนนะครับเกือบล้านนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเงินAmwayมาเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็บรรยากาศที่พวกเราเห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นดาวไลน์ทั้งหมดเลยนะครับก็เอาดาวไลน์มาโอ้ยเป็นงานแต่งที่แบบมันมากสมัยก่อนนะครับผมเป็นคนที่ไม่เคยมีความฝันคือความฝันก็คืออยากเล่นเกมอย่างเดียวไม่เคยอยากมีรถไม่เคยอยากมีบ้านเพราะว่าเราอยู่ในครอบครัวชั้นกลางที่แบบพ่อแม่ก็ไม่ได้ให้เราลำบากอะไรด้วยมั้งนะครับคือป้ากับม้าผมเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าตอนป้าเป็นเด็กนะก่อนจะไปเรียนก่อนเข้าเรียนเนี่ยต้องไปตัดลำข้าวให้หมูกินก่อนคือต้องทำงานก่อนถึงจะไปเรียนได้ม้าเนี่ยบางทีก็ต้องตื่นตี 3ตี 4มากรีดยางเสร็จกลับไปนอนต่อแล้วก็ออกไปเรียนนะครับแล้วม้าบอกว่าที่บ้านเนี่ยจนมากนะครับคือแบบอยากกินผลไม้นะไม่ใช่ขนมนะผลไม้เนี่ยยังกินไม่ได้เลยบางทีต้องไปเอาเปลือกมังคุดเนี่ยเปลือกลำไยเนี่ยมันดมนะครับเพื่อแบบมันไม่มีตังค์ซื้อคือเขาพ่อแม่เราเขาลำบากไงเขาเลยรู้ว่าการความลำบากเนี่ยมันเป็นยังไงเขาเลยไม่อยากให้เราลำบากเพราะฉะนั้นเราก็โชคดีเนาะที่เรามีพ่อแม่ที่ตั้งใจและขยันกับชีวิตเป็นฐานชีวิตที่ดีให้กับพวกเราใช่ไหมตอนนั้นก็อายุ29นะครับก็ไปซื้อรถคันนี้นะครับคันนี้ก็คือเบนซ์ป้ายแดงนะ E 300นะฮะราคาตอนนี้เป็นรุ่นนำเข้านะครับก็4 ล้าน 6โอ้คุณเชื่อไหมช่วงเวลาตลอดเวลาที่ทำAmwayมาเนี่ยผมไม่เคยได้ยินเลยว่าเศรษฐกิจช่วงไหนมันจะดีแล้วช่วงที่ซื้อรถคันนี้ก็ไม่เคยได้ยินว่าเศรษฐกิจมันดีด้วยแต่ตอนที่ผมไปจองรถนะผมจองรถตอนอายุ29ผมได้ขับตอน30คุณคิดตามเลยคนมีเงินมันแย่งกันซื้อเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจที่เราจะได้ยินนะครับว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเราขนาดนั้นครับนะฮะเราเนี่ยเลือกได้นะว่าเราจะให้เศรษฐกิจมันมีผลกระทบต่อความสำเร็จในชีวิตของเราหรือเราจะสร้างตัวเราให้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับแล้วผมก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่าตัวเราเองจะสามารถที่จะซื้อรถแบบนี้ได้นะครับก็ซื้อมาพอมีลูกปุ๊บเนี่ยทั้งปีไม่ได้ขับเลยนะครับทำให้เราเห็นว่าAmwayมีศักยภาพจริงนะสามารถทำให้เราแบบมีรถสปอร์ตได้ก่อนอายุ30อย่างเงี้ยแล้วเราก็มีวิถีชีวิตที่ดีนะฮะตอนที่มีลูกใช่ไหมครับเป็นพ่อแม่ทุกวันนี้ก็เป็นพ่อแม่ได้เต็มเวลานะครับผมเนี่ยยังไม่เคยแยกกันนอนกับลูกเลยลูกมาขั้นกลางทุกวันนี้นะครับมีมนุษย์คนนึงมาขั้นกลางระหว่างผมกับปูตลอดเวลาก็คือทาโร่นะครับมีเวลาอยู่เขาตลอดจริงๆนะครับก็ถ้าวันนี้เรายังไม่มีลูกนะครับเราทำไว้เถอะธุรกิจAmwayครับมันจะมาตอบโจทย์ตอนที่เรามีลูกแล้วเราได้ใช้ชีวิตตรงอย่างนั้นจริงๆแล้วถ้าเรามีลูกแล้วเราก็ยิ่งควรทำครับเพราะอะไรครับ 2-5 ปีขึ้นอยู่กับความขยันของเราแล้วหลังจากนั้นเราจะได้ใช้ชีวิตจริงๆของเราเนี่ยนะครับไม่ใช่ถูกชีวิตใช้ให้ไปทำงานเนาะก็เรา2 คนนะครับผมกับปูก็ศึกษานะครับเรื่องการเลี้ยงลูกเชิงบวกใช่ไหมครับเราก็ไม่เคยตีเขานะฮะแล้วก็ไม่ให้เขาดูไม่ให้ดูจออะไรทั้งสิ้นนะครับยกเว้นแบบเวลาวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็ต้องมีเวลาอยู่กับเขามากขึ้นแล้วก็แน่นอนเนาะเราศึกษาเรื่องนิวทริไลท์มาใช่ป่ะถ้าโลกก็เป็นเด็กนิวทริไลท์นะครับก็ตอนเล็กๆเนี่ยนะครับโอ้โหน้ำหนักนี่เกือบจะทะลุเกินเกณฑ์คือแบบคาบเส้นบนติดตลอดเลยนะครับไม่เคยให้กินนมกล่องนะกินแต่นมแม่นะครับก็อ้วนมากนะครับน่ารักดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ปัจจุบันใช่ป่ะก็เข้าโรงเรียนแล้วนะครับก็ส่งเรียนนานาชาตินะครับก็ไม่ได้ทำงานอื่นนะก็ทำแต่Amwayอย่างเดียวนี่แหละนะส่งเข้าเรียนนานาชาตินะครับแล้วก็ไปรับไปส่งนะครับอย่างตอนเช้าผมตื่นเนี่ย6 โมงครึ่งนะครับส่งเขาไปเรียน7 โมงนะเรียนเสร็จปุ๊บผมก็กลับมานอนต่อตื่นเที่ยง
คุยเคสไป1เคสนะครับตอนบ่าย2โมงกลับไปรับเขานะ2โมงครึ่งก็พาไปเดินช้อปปิ้งกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็กลับมาบ้านนี่มันเรามีชีวิตที่เราเลือกได้จริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ Amway มันก็ง่ายใช่ไหมเราก็ทำที่ไหนก็ได้เนาะเราก็ทำบนรถก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ให้ดูนะฮะว่าผมเองเนี่ย ในช่วงประมาณสัก2ปีที่แล้วนะครับก็ซื้อรถอีกคันหนึ่งนะครับให้คุณแม่ของปูนะครับเรา2คนก็ซื้อรถคันนี้ให้เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อปูเนี่ยเขาก็ขับรถคือเขาไม่ใช่ไม่มีเงินนะเขาก็มีเนาะแต่ว่าเราก็ถามเขาว่าทำไมเขาถึงไม่ขับรถได้ดีนะครับเขาก็บอกว่าลูกก็ซื้อให้พ่อสินะครับแล้วเขาคงพูดเล่นแน่ๆนะครับแต่ว่าเราก็คิดไงว่าแล้วทำไมเราไม่ซื้อให้พ่อแม่วะในเมื่อเราสามารถทำได้นะครับเขาขับไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะได้แบบได้ดีกับเขาอะนะครับแล้วเป็นรถที่ไม่เคยไปดูไม่เคยไปจับในโชว์รูมนะครับเพราะมันไม่มีให้จับซื้อออนไลน์นะครับคันนี้ก็คือ BMW X4 นะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีของมาเซอร์ไพรส์คุณตาคุณยายนะครับน้องทาโร่จะเซอร์ไพรส์อะไรลูกฮะเซอร์ไพรส์อะไรดีอะเอาวันนี้เลยเข้ามาแล้วนี่นะครับเป็นของชิ้นเล็กไปก่อนนะมือสั่นเลยคุณยายมือสั่นเลยแกส่งว่าคุณแกค่ะคลิปแรกครับเรียกว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เหรอตอบแทนบุญคุณพ่อแม่มันก็มีได้หลายด้านเนาะไม่จำเป็นต้องเป็นเงินอาจจะเป็นเวลาเนาะอาจจะเป็นแบบสิ่งที่เราสามารถทำให้เขาได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะสำหรับตัวผมเองละปูเนี่ยนะครับเราไม่ได้เป็นคนที่แบบเก่งเวอร์อะไรขนาดที่จะแบบถ้าสมมติไปทำธุรกิจอื่นเนี่ยนะครับผมคิดว่าความสามารถแบบผมที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนมันอาจจะยากมากๆครับแล้วก็สำหรับคนที่ชีวิตเดิมดีอยู่แล้วนะฮะไม่ได้ลำบากอะไรเนี่ยนะครับเป็นคนชั้นกลางหรืออาจจะแบบการทำธุรกิจ Amway ก็ยังเป็นทางเลือกหนึ่งในชีวิตนะครับเหมือนกับเป็นล้ออะไหล่ให้กับชีวิตของเรานะครับจำได้ไหมครับว่าที่บ้านผมเนี่ยทำเกี่ยวกับส่งออกยางพารานะครับแล้วก็โชคไม่ดีนะฮะวันที่อันนี้ผ่านมาประมาณ12 ปีแล้วนะครับตอนนั้นก็เรียนจบแล้วนะครับแล้วก็ทำธุรกิจ Amway สำเร็จในระดับหนึ่งแล้วด้วยนะครับก็วันดีคืนไม่ดี ไฟไหม้โรงงานนะครับโรงงานยางเนี่ยไหม้ตั้งแต่ตอนประมาณตี 3หรือประมาณ3 โมงเย็นเนี่ยคือไหม้12 ชั่วโมงครับกว่าจะดับไฟได้ใช้เวลา12 ชั่วโมงเราคิดดูคืนนั้นคืนเดียวเนี่ยนะครับสูญเสียไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3-400 ล้านบาทแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับธุรกิจเนี่ยไม่ได้เปิดกิจการอีกเลยผมก็ได้ความคิดนะครับมาจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าคือวันที่เราเจอ Amway ครับมันเป็นโอกาสของเราเนาะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอโอกาสเมื่อไหร่อยู่ดีๆอัพไลน์ก็มาให้โอกาสกับเรานะฮะมันเหมือนกับเจอวิกฤตเลยครับเราไม่รู้หรอกครับว่าวิกฤตจะมาเมื่อไหร่นั่นก็คือสิ่งที่มันเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือว่าวันที่เราเจอโอกาสเนี่ยเราปฏิเสธโอกาสได้นะเราบอกว่าเรายังไม่พร้อมลูกยังเล็กอยู่นะครับสามีไม่อนุญาตให้ทำนะครับเจ้านายบอกว่าห้ามทำงานอื่นไม่มีเงินนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เราปฏิเสธโอกาสได้แต่วันที่ชีวิตเราเจอวิกฤตนะครับเราปฏิเสธวิกฤตได้ไหมครับเราบอกว่าที่บ้านเนี่ยอย่าเพิ่งป่วยคนที่บ้านอย่าเพิ่งป่วยนะตอนนี้ยังไม่มีเงินเก็บเลยนะครับหรือว่าโควิดอย่าเพิ่งมานะยังส่งน้องเรียนไม่จบเลยเราปฏิเสธวิกฤตได้ไหมครับไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราปฏิเสธโอกาสได้แต่เราปฏิเสธวิกฤตไม่ได้นะครับแล้วการที่เราคว้าโอกาสไว้เนี่ยนะครับถ้าโอกาสนั้นเนี่ยสามารถทำให้ชีวิตของเรามันมีความสำเร็จที่เพิ่มขึ้นนะครับวิกฤตที่เราเจอเนี่ยขนาดมันจะเท่าเดิมแต่ความรู้สึกของเราเนี่ยจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้เดือดร้อนเท่าที่ควรจะเป็นนะครับคุณลองคิดภาพตามถ้าคุณมีเงินรายได้เดือนละ 20,000นะแล้วคุณต้องผ่าตัดไส้ติ่งคุณรู้ไหมครับผ่าตัดไส้ติ่งปัจจุบันถ้าผ่าในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย200,000บ้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับโอกาสนะครับมีไว้แล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าอยากใช้แล้วไม่มีถูกไหมก็ลองดูนะครับว่ารถยังมีล้ออะไรบ้านยังมีประตูหนีไฟนะครับวันนี้ชีวิตของเราเนี่ยมีอะไรสำรองอะไรบ้างหรือยังแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ได้นะครับก็เรื่องการท่องเที่ยวนะครับผมกับปูเนี่ยก็เริ่มต้นท่องเที่ยวกับธุรกิจ Amway นะครับตั้งแต่แบบตอนนั้นอายุ21แล้วก็ qualify trip แล้วนะครับก็ qualify มาเก๊านะครับทริปแรกนะครับทริปที่2ก็ไป阿拉斯ก้านะครับที่แคนาดาที่อเมริกาแคนาดาเนาะแล้วก็เนี่ยไปเกาหลีไปไต้หวันไปญี่ปุ่นนะครับลอสแองเจลิสเวกัสนะครับคือไปมากับ Amway เนี่ยผมว่านะ30-40 ประเทศแล้วไม่ได้นับนะครับเยอะมากอันนี้ที่มาเก๊านะครับโรงแรมก็ดีมากนะครับเวเนเชียนนะแล้วก็ไป阿拉斯ก้านะครับตอนอายุ22นะครับตอนนั้นล่องเรือสำราญประมาณแบบ7 วันน่ะในขั้วโลกเหนือลองคิดดูนะครับเจ๋งมากนะครับไปดูแกลเซียนะครับแล้วก็ไปญี่ปุ่นใช่ป่ะอย่างที่ไปเกาหลีนะอย่างที่บอกนะครับรอบแรกนะครับไปเวกัสไปอันนี้เป็นLA เวกัสมันก็จะแวะไปตรงนี้เนาะแกรนด์แคนยอนใช่นะครับแล้วก็ล่องเรือนะครับประเทศไต้หวันกับญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ล่องเรือสำราญต่ออีกทริปนึง
งนะครับที่สแกนดิเนเวียเนาะก็จะมีสวีเดนนี่รัสเซียนะครับมีฟินแลนด์ในฟินแลนด์ก็เป็นบ้านเกิดซานตาคลอสนะครับมีเดนมาร์กแล้วก็เอสโตเนียมั้งครับนะครับแล้วก็อีกทริปหนึ่งนะครับเป็นทริปสวิตเซอร์แลนด์นะสวยมากนะครับเป็นทริปที่ผมก็ไปขอปูแต่งงานที่นี่คือถ้าคิดเลยว่าถ้าไม่มีแอมเบย์เนี่ยนะโอ้ยจะได้มีโอกาสทำแบบนี้ตอนอายุ27จริงๆเหรอนะมันไม่ง่ายนะครับที่แบบเราไปเที่ยวเสร็จปุ๊บเรากลับมาก็ไม่ต้องมาผ่อน 0% 10 เดือนเพื่อจ่ายค่าทริปด้วยใช่ป่ะนะแล้วก็ไปที่อันนี้อังกฤษนะครับอันนี้โมนาโคนะครับแล้วก็อันนี้เป็นฝรั่งเศสตอนใต้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมองบลังหรือเปล่านะครับไปที่นีสนะครับฝรั่งเศสตอนใต้เหมือนกันนะครับแล้วก็จำไม่ได้ละข้ามไปแล้วกันนะแล้วก็หลังๆมาแอมเบย์ก็พัฒนานะครับเอาช่างกล้องมืออาชีพไปเราลองดูนะครับรูปพวกนี้นี่ชัดมากนะครับเพราะว่าช่างแอมเบย์เขาถ่ายให้นะครับอันนี้ก็ซูสปิกเซ่นะครับที่เยอรมันนะครับแล้วก็ขึ้น business class นะครับตอนอายุ28แต่จะบอกว่ามันจะมีสักกี่เครื่องมือครับที่สามารถทำให้คนธรรมดาประสบความสำเร็จแล้วมีชีวิตแบบไม่ธรรมดาตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ business class เนี่ยผมซื้อไปเองเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูราคาที่เราต้องซื้อเองเนี่ยไปกับยุโรปนะก็เฉลี่ยประมาณ100,000ต่อคน2คนก็ 200,000 สมมติเรามีเงินเก็บ 500,000แล้วเราจะไปเที่ยวเนี่ยเราจะไป business class ไหมครับถามจริงมันยากมากนะโอเคถ้าแบบสร้างภาพคุณไปใกล้ๆฮ่องกงไม่กี่หมื่นบาทมันจะทำได้แต่เวลาเดินทางไปอเมริกาไปยุโรปอย่างเงี้ยนะครับทริปนึงเนี่ยโหนั่นยิ่งแบบนะครับเป็น EDC มันก็นั่งเฟิร์สคลาสใช่ป่ะมันสุดๆแล้วนะครับนะแอร์เนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณก็จะเปลี่ยนยศเป็นเซอร์ถ้าผู้หญิงคุณก็จะเปลี่ยนยศเป็นมาดามนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับอันนี้ฝรั่งเศสครั้งที่1นะครับก็ไปดิสนีย์แลนด์ที่ฝรั่งเศสด้วยนะครับอันนี้ก่อนโบสถ์ชื่ออะไรนะนอตเทอร์ดัมปะก่อนไฟไหม้นะครับแล้วก็อันนี้ก็หลายๆคนคงเคยเห็นเนาะที่แอมเวย์เขาปิดพระราชวังแวร์ซายน์นะครับแล้วก็ให้เราไปดินเนอร์นะฮะที่นี่นะครับแต่งชุดไทยด้วยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ากำลังการมากเลยนะก็ไปเวกัสนะครับรอบที่2ตอนนั้นก็เป็น A60 เนาะนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะถึง A70 เลยใช่ป่ะอีก4 ปี 7 เดือนถูกปะก็ตั้งใจนะครับทริปนี้ทริปเดียวนะครับตอนนั้นเราเป็นไดมอนด์เนาะก็แอมเวย์ก็จ่ายเงินเฉพาะค่าทริปนั้น7 วันเองนะ1 ล้านบาทโหใครมันจะไปบ้าแบบเฮ้ย7 วันจ่าย1 ล้านบาทแค่ไปเที่ยววะแต่ไม่จ่ายให้ครับ โหดมากเลยนะครับก็มีคอนเสิร์ตนะครับ Lady Gaga นะแอมเบย์เชิญมานะครับผมว่าไม่รู้นะ A70 นี่แบบไม่รู้เขาจะเชิญ Blackpink มาเปล่านะครับถ้ากำลังมีกระแสดังๆเนี่ยนะครับนะไม่แน่นะครับแล้วก็ทริปนี้นะครับก็บาหลีนะครับอันนี้ qualify trip ของที่ออสเตรเลียนะครับก็ไปบาหลีนะครับแล้วก็qualify trip นะก่อนโควิดเนาะก็เป็นทริปสุดท้ายก่อนโควิดนะครับผม qualify ทั้งที่ประเทศไทยใช่ปะที่ไปดูไบอ่ะแล้วก็คุริฟายของที่ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ด้วยก็เลยแคนเซิลที่ไทยแคนเซิลรอบหนึ่งก็ได้เงินประมาณ 4-5 แสนบาทเนาะแล้วก็ได้ไปฟรีกับที่ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ นะครับแล้วก็เนี่ยหลังโควิดใช่ป่ะคือจริงๆตัวผมเองนะผมเดินทางกับแอมเวย์มาเยอะแล้วนะพูดตรงๆนะเที่ยวจนเหนื่อยเที่ยวจนเบื่อแล้วทุกวันนี้ถ้าให้ผมถ้าเลือกได้นะ ผมไม่เดินทางดีกว่านะในช่วงโควิดเนี่ยผมก็ปูไม่เดินทางเลยนะครับเราแคนเซิลแค่ปีเดียวได้เงินมา1.5 ล้านคิดดูแค่ไม่ไปครับกับแอมเวย์นะแค่เที่ยวอย่างเดียวนะแล้วพอไปได้ใช่ป่ะเราก็เนี่ยไปเที่ยวใกล้ๆนะตอนนั้นลูกเรานะครับ2 ขวบกว่าแต่ทาโร่ครับลูกเราโอ้โหโดนสปอยอย่างหนักนะครับ2 ขวบครึ่งนั่ง business class แล้วเวลาคุณนั่ง business class นะโอ้โหแบบความฟินอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือเขาเสิร์ฟอาหารไม่อั้นอันนี้ไปเที่ยวเองนะครับนี่ทริปเกาหลีนะครับแล้วก็อันนี้ก็ที่บอกมาไปยุโรปนะครับคือถ้าธุรกิจแอมเวย์ไม่ดีจริงครับเนี่ยเราไปยุโรปนะเราไปอยู่มา20 กว่าวันไม่ได้ทำธุรกิจที่ไทยเลยนะครับกลับมาธุรกิจที่ก็ยังคงเติบโตเนี่ยก็มานอนด้วยกันเห็นป่ะนะครับแล้วก็มีช่วงเวลาดีๆนะครับผมว่าอันนี้น่าจะหมดเวลาแล้วเนาะนี่ตอนนี้เราอยู่ที่น่าจะยังได้3 ทุ่มใช่ไหมครับ3 ทุ่มเนาะฮัลโหลมีความสุขไหมลูกความสุขครับไอเฟลใหญ่มากเลยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับที่เราแบบไม่ต้องลาเจ้านายนะครับไม่ต้องมีเช้าวันจันทร์ไม่ต้องมีเย็นวันศุกร์ไม่ต้องรับโทรศัพท์นะครับดาวน์ไลน์แล้วก็จัดการกันเองได้นะครับพาลูกไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะครับโอ้ยต่อแถวดูมิกกี้เมาส์นะครับต่อเป็นชั่วโมงแต่ไม่เป็นไรครับเพราะเวลาเราไปเที่ยวด้วยตัวเองเราไปเที่ยวกับแอมเวย์อะไรแบบนี้นะครับคือมันไม่ใช่ชะโงกทัวร์ที่แบบว่าคุณอยู่ที่นี่ได้แค่2 ชั่วโมงนะ5 ชั่วโมงนะอะไรแบบนี้คือเราไปแล้วก็ไปทั้งวันเลยไงนะครับต่อแถวแค่เข้าไปดูมิกกี้เมาส์แค่เข้าไปให้เขาก่อนเนี่ยต่อแถวอย่างเดียวนะ1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไปเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เป็นวันเกิดของผมเนาะปีที่แล้วนะครับไปฝรั่งเศสนะครับก็วันเกิดของผมกับทาโร่ก็ใกล้ๆกันนะแล้วก็ไปฉลองกันที่นี่นะครับอันนี้เป็นด้านหลังเป็นฉากหอไอเฟลนะ1 2 3อ้าวเป่าเทียนได้เลยไหมเป่าสุขสันต์วันเกิดครับคุณพ่อคิสคุณพ่อด้วยครับ
คิดชวนพ่อคิดชวนพ่อด้วย จะกินก่อนนะครับช้อนอยู่ไหนด้านหลังเป็นหอไอเฟลนะคือมันก็เป็นจริงๆมันก็เป็นบรรยากาศที่แบบธรรมดามากนะครับก็คือเราเดินอยู่กลางถนนใช่ไหมเราก็ไปซื้อเค้กมาทาโร่เนี่ยชอบรถมากนะฮะตั้งใจว่าพาเข้าไปฉลองที่เยอรมันนะครับเยอรมันก็จะเป็นประเทศของพวกรถอะไรพวกนี้เนาะก็จะมีมิวเซียมของเบนซ์ใช่ไหมครับกับมิวเซียมของปอร์เช่ก็เนี่ยตั้งใจพาเข้าไปฉลองที่นั่นก็เนี่ยนะฮะนี่เป็นมิวเซียมของรถเบนซ์นะครับปรากฏว่าไปได้ครั้งหนึ่งนะครับแบบโอ้มันมีแต่รถเดิมๆนะก็เบื่อนะก็ปอร์เช่ก็ไม่ได้ไปแล้วกันนะครับมีเวลาเดินสวนสาธารณะนะครับแล้วก็คือรถไฟนะครับรถไฟแบบ first class นะครับไปเมืองอันนี้เมืองเมอร์เรนนะครับเมอร์เรนนะครับด้านขวาก็จะเป็นตรงที่มันเป็นแลนด์มาร์กเนาะของตรงสะพานดินสอใช่ไหมด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นฉากที่แบบอะไรนะหนังเรื่อง Crash Landing on You ใช่ที่พระเอกกับนางเอกพระเอกเล่นเปียโนนะครับเห็นไหม1 คนตัดสินใจหลายคนโชคดีเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักนะครับคนที่รักเรานะครับเนี่ยพ่อแม่นะครับก็อย่างที่บอกก็ไปออสเตรเลียนิวซีแลนด์ด้วยกันก็ปีที่แล้วนะครับเดินทางไปต้นปีก็ไปยุโรปใช่ไหมกลางปีเนี่ยก็ไปออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ก็ไป10 กว่าวันก็เป็นอะไรที่เหมือนเดิมนะครับคือวิถีชีวิตแบบนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราก็รู้สึกขอบคุณตัวเองนะขอบคุณพระเจ้าที่ให้เราได้เจอโอกาสดีๆขอบคุณตัวเองที่เราเลือกธุรกิจนี้ก็สุดท้ายแล้วกันนะครับสัก2 สไลด์3 สไลด์สุดท้ายก่อนจบนะครับผมเล่าอย่างนี้นะครับว่าผมเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจ Amway นะฮะผ่านการชักชวนของอัพไลน์นะครับอัพไลน์ผมเนี่ยทำธุรกิจ Amway มา2 รอบคือรอบแรกเนี่ยรู้สึกว่าเขาทำแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ไปต่อนะฮะไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับรอบที่2เนี่ยอัพไลน์ของผมเนี่ยนะครับมาสมัครกับคนรู้จักซึ่งตอนนั้นอัพไลน์ของผมเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับรับซื้อขายขี้ยางพารานะครับซึ่งเขาสมัครกับคนที่มาขายยางพาราให้กับเขานะฮะเป็นคนกรีดยางนะครับแล้วคนกรีดยางเนี่ยก็สมัคร Amway กับคนขับรถ10 ล้อที่บรรทุกยางแล้วคนขับรถ10 ล้อเนี่ยนะฮะสมัครธุรกิจ Amway เนี่ยนะครับกับคนที่เขาไปกินอาหารตามสั่งด้วยคือหน้าร้านขายอาหารตามสั่งมันจะมีรถเข็นขายปลาหมึกย่างนะครับเราเคยกินปลาหมึกย่างปะที่ต้องเอาย่างเสร็จปุ๊บเอามาบดนั่นแหละร้านรถเข็นแบบนั้นนะฮะคนขายปลาหมึกย่างเนี่ยก็คือเป็นคนชวนเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งนะแล้วก็อัพไลน์สูงที่เป็นไดมอนด์เนี่ยนะครับก็อาชีพเดิมของท่านก็เป็นข้าราชการ C2 นะพนักงานอนามัยนะครับแล้วลองคิดภาพตามผมนะเฮ้ยคนขายปลาหมึกย่างเนี่ยถ้าเขายังทำอยู่นะธุรกิจสายงานเนี่ยสายงานเดียวเนี่ย600-700 ล้านบาทต่อปีหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ใช่ปะ ดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้ผมเอามาเล่าให้พวกเราฟังเพราะอะไรเพราะว่าผมจะบอกว่าคุณไม่รู้หรอกครับว่าองค์กรของคุณเนี่ยมันจะมีใครเข้ามาบ้างคุณรู้ไหมว่าตอนที่ผมเรียนอยู่ที่ ABAC เนี่ยนะผมก็ทำเฉพาะที่ ABAC ใช่ป่ะแล้วตอนผมเรียนจบนะผมมีเครือข่ายดาวไลน์เนี่ยไปที่บางมดไปที่ลาดกระบังไปที่จุฬาไปที่ธรรมศาสตร์อย่างบางมดเนี่ยผมเรียนจบแล้วว่าผมเพิ่งได้ไปแล้วพอไปบางมดเสร็จปุ๊บนะเฮ้ยดาวไลน์เยอะขนาดนี้ว่ามันจัดมีตติ้งกันเป็นโต๊ะเลยนะครับแบบโหเนี่ยแหละศักยภาพของเครือข่ายเพราะฉะนั้นนะครับมันหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งอะไรมากนะครับแต่ต้องตั้งใจนะเพราะคุณอยู่ในเครื่องมือที่ดีแล้วถ้าคุณตั้งใจนะครับบวกกับระยะเวลาที่มันนานมากพอเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดความมหัศจรรย์แบบนี้ขึ้นนะครับดังนั้นทำธุรกิจนี้นะครับฝากคำคมก่อนจบเนาะ if you don't follow your dream follow my Instagram ไม่ใช่นะครับถ้าคุณไม่ทำตามความฝันของคุณนะครับก็จะมีใครบางคนเนี่ยมาจ้างคุณให้ทำตามความฝันของเขาเพราะฉะนั้นทางเลือกระหว่างที่ทำตามความฝันของตัวเราเองกับทำตามความฝันของคนอื่นอะไรมันน่าจะง่ายกว่ากันครับอะไรมันน่าจะดีกว่ากันครับการทำตามความฝันตัวเองใช่ไหมแล้วก็สำหรับคนที่ทำมานานสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็อยากจะฝากว่าคุณไม่รู้หรอกครับว่าคุณอยู่ใกล้ความสำเร็จมากแค่ไหนในวันที่คุณคิดจะล้มเลิกในวันที่คุณคิดจะเลิกเนี่ยคุณรู้ได้ยังไงว่าคนวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นว่าที่ดาวไลน์ที่เป็นเพชรของคุณก็ได้อยากจะฝากทุกท่านนะครับว่า Amway เป็นธุรกิจที่ดีมากๆนะครับถ้าเราให้เวลากับการทำงานประจำของเราเนี่ยมา 3-4 ปีแล้ว 4-5 ปีแล้วหรืออาจจะ 10-20 ปีแล้วมันก็ยังไม่ได้วิถีชีวิตที่เราต้องการนะครับวันนี้มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราลองมาดูธุรกิจนี้หน่อยอย่างน้อยนะครับ2 ปีไม่ใช่3 เดือนไม่ใช่6 เดือนไม่ใช่1 ปีนะครับอย่างน้อยที่สุด2 ปีถ้ายังทำแล้วไม่ได้ผลอย่าออกจากธุรกิจนี้จนกว่าจะถึง2 ปีเพราะอะไรก็เพราะงานเดิมที่เราทำ7-8 ปี 9 ปี 10 ปีไม่ได้ชีวิตที่ต้องการเรายังทำเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับใครไม่ให้โอกาสเราไม่น่าเศร้าเท่าเราไม่ให้โอกาสตัวเอง